แม่ผักสูงเลยตัวตกใส่หัวก้นเงียนโอ้ไข่เยอะมากอุ้ยไข่เยอะมากเลยพูดนะแม่ผักสูงเลยตัวตกใส่หัวก้นเงียนโอ้ไข่เยอะมากอุ้ยไข่เยอะมากเลยพูดนะ